I've been trying to take my eyes off you. Oh girl, it ain't easy, just สวัส let ดีค่ะ go. ทุกคนหวังว่าจะสบายดีกันนะคะคือวอมเนี่ยไม่ได้ทำวิดีโอรีวิวเครื่องสำอางมานานมากวันนี้นะคะวอมจะมารีวิวแบบเต็มรูปแบบเลยนะให้สำหรับเครื่องสำอางแบรนด์ O2O เครื่องสำอางแบรนด์นี้นะคะมีสัญชาติมาจากประเทศฮ่องกงนั่นเองนะคะก็คือทางแบรนด์เนี่ยเขาก็ส่งให้วอมมาลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาดูนะคะสิ่งที่วอมชอบมากที่สุดนะคะเกี่ยวกับแบรนด์นี้เนี่ยก็คือแพคเกจจิ้งของเขานะคะแพคเกจจิ้งของเขาเนี่ยวอมรู้เลยว่าเขาเนี่ยทุ่มเทในการดีไซน์เพื่อที่จะให้มันออกมาดูดีเพื่อที่จะให้สาวๆเนี่ยเก็บเป็นคอลเลกชันได้แล้วก็อย่างหนึ่งนะคะราคาของแบรนด์เครื่องสำอางอันนี้เนี่ยไม่แพงนั่นเองนะคะถูกและดีอะไรอย่างนี้เอาละค่ะแล้วก็ไปดู swatch ของ product เขากันก่อนเลยนะคะว่าหน้าตามันเป็นยังไงสีมันออกมาเป็นยังไงบ้างนะไปดูกันเลย Hey. Oh, yeah. I've been trying to take my eyes off you. Oh girl, it ain't easy, just let go of that body. Why you gotta keep flirting like you do? I waited so patiently, but you don't seem sorry. I seen a little DM trying to make some plans. Now come on, baby, later in the PM. Hope that you would understand. I think that เอาละค่ะก็ถึงเวลาละเลงหน้านะตอนนี้นะคะบนหน้าวอมเนี่ยมีแค่รองพื้นกับเขียนคิ้วไว้นะคะอย่างแรกนะคะเราจะมาลองเทสคอนซีลเลอร์ของเขานะวอมจะมาใช้สีนี้นะคะเบอร์3นะคะสีวานิลาจะมาลงใต้ตากันนะคะที่วอมเลือกสีนี้นะคะว่ามันเป็นสีแบบโทนเหลืองนะเหมาะกับสภาพสีผิววอมดีนะสีนะคะเหมือนคอนซีลเลอร์ของนาสเลยนะวอมเคยใช้คอนซีลเลอร์ของนานะเนื้อนี่เกลี่ยง่ายอยู่นะใช้ได้เลยเนี่ยระดับปกปิดนี่โอเคเลยนะที่ดูโดยรวมนะคะสาวๆอย่างที่เห็นนะมันไม่เป็นคราบด้วยนะตัวต่อมาที่วอมจะลองนะคะก็คือ Liquid Blush ของเขานะวอมนี่แอบลองมาบ้างแล้วนะก่อนที่จะมาอัดวิดีโอนี้นะวอมได้ลองสีเบอร์1กับเบอร์4นะเดี๋ยววอมขอมาลองเบอร์3ให้เพื่อนๆได้ดูบ้างดีกว่าเบอร์3เนี่ยมันก็จะเป็นสีชมพูอมพีชนั่นเองนะคะอยากบอกว่าพิกเมนต์ของแบรนด์นี้นี่จัดเต็มมากเลยนะคะถ้าทางใช้นิดเดียวก็พอแล้วนะเพราะว่าพิกเมนต์เขารุนแรงมากเลยนะคะพิกเมนต์กระจายรุนแรงมากโอ้แล้วบอกอยากบอกว่าติดทนมากอะเอาล่ะอย่างที่สาวๆเห็นนะคะเกลี่ยออกมาแล้วแต่พิกเมนต์นี่แบบติดแน่นมากอะเนื้อนะคะก็ไม่แห้งไม่เป็นขุยนะอย่างที่สาวๆเห็นอีกอย่างหนึ่งนะคะที่วอมชอบเกี่ยวกับ Liquid Blush อันนี้นะเมื่อกี้ที่ลองเกลี่ยดูนะมันไม่แห้งเร็วจนเกินไปนะคือยังมีเวลาให้สาวๆได้เกลี่ยแบบให้มันเนียนต่อมานะคะวอมก็จะมาลองตัวนี้ตัวคอนทัวร์แพลเลตของเขานะคะวอมจะใช้2สีกลางอันนี้นะคะมาผสมกันเพื่อที่จะมาคอนทัวร์หน้าให้เรียวเล็กลงนะส่วนแปรงนะคะวอมจะใช้แปรงของซุปเปอร์มัมนะคะที่มันเป็นหัวตัดนี้นะเอามาลงทับตรงที่วอมลง Liquid Blush ไปเมื่อกี้เลยนะวอมก็จะใช้แปรงแบบนี้นะคะมาคอนทัวร์ตรงบริเวณจมูกนะคะเดี๋ยววอมจะขอพลิกแพลงนิดนึงนะเพราะว่าวอมเนี่ยไม่ได้มีอายแชโดว์ของแบรนด์นี้นะคะวอมก็จะมาใช้ไฮไลท์แทนนะคะชอบแพคเกจจิ้งมากอะตอนแรกที่เห็นนะแบบเลิฟสุดๆแล้วพอเปิดมาอีกทีนะโอ้โหรอยปั๊มนี่รักเลยอะสีที่วอมจะเอามาลงตรงเปลือกตานะคะก็คือสีเบอร์3นะคะ blinded by the light นั่นเองนะมันจะเป็นแบบสีบรอนซ์อย่างนี้นะวอมก็จะใช้นิ้วลงเลยนะคะสีออกมาโอเคเลยนะวอมขออนุญาตปัดมัสคาร่าสักนิดนึงนะไม่งั้นเดี๋ยวตามันจะโล้นเกินไปนะคะถ้าใครได้ดูวิดีโอที่แล้วของวอมนะคะคือวอมเนี่ยทำวิดีโอพี่ชายแต่งหน้าให้วอมเองนะคะเป็นพี่ชายแท้ๆของวอมนะคือวอมเนี่ยตัดต่อไปแล้วก็ท้องแข็งไปนะคะต่อมานะคะวอมก็จะมาใช้ไฮไลท์อีกรอบนึงนะคะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยมาไฮไลท์หน้าจริงๆนะก็วอมเนี่ยจะใช้สีเบอร์2นะคะซึ่งมีชื่อว่า Dream Fairy เราจะมาลงตรงหัวตานะคะพี่วอมเลือกสีนี้นะคะเพราะว่ามันเป็นสีแบบสีมุกนะแล้วสีกากเพชรของเขานะคะในไฮไลท์เนี่ยมันจะแบบเป็นกากเพชรเม็ดเล็กมากอะเม็ดละเอียดดี
รู้สึกว่าสีที่วอร์มเลือกนะคะมันเหมาะแบบไปแบบงานกลางคืนมากกว่านะวอร์มนะคะจะใช้ liquid blush ของเขานะคะในเบอร์ 4เนี่ยมาลงตรงปากนะเพราะว่าสีเนี่ยมันแบบดูสายฝอดีนะคะพอทากับปากนะคะมันจะออกมาเป็นแบบไม่แมตต์นะจะเป็น texture แบบสไตล์ซาตินนะเดี๋ยววอร์มขอไปแต่งตัวแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวกลับมานะลุคก็ออกมาประมาณนี้นะคะสาวๆมันจะเป็นลุคแบบสไตล์แต่งได้ทุกวันอะไรเงี้ยเอาละค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับรีวิวเครื่องสำอาง O2O นะคะถ้าใครสนใจอยากจะซื้อเครื่องสำอางแบรนด์นี้นะคะสามารถติดต่อได้ทาง Facebook Fanpage นะคะ O2O Thailand นะคือถ้าสาวๆซื้อเครื่องสำอางแบบเป็นเซตนะคะเขาก็จะลดให้แบบว่าพิเศษสุดๆเลยนะคะโปรโมชั่นเขาเยอะมากเลยนะลองไปเช็คดูนะคะถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้วอร์มด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe วอร์มนะคะถ้าใครอยากจะดูวิดีโอจากวอร์มอีกนะคะเอาล่ะก็ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าเนาะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ